คุณพ่อบ้านเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมภรรยาที่บ้านถึงชอบบ่นวันนี้จะพาไปรู้จักกับลุงป๊อดพ่อบ้านใจกล้าที่โดนเมียด่ากลางตลาดทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆเมียแสนดุก็กลายเป็นลูกแมวเชื่องๆซะงั้นลุงป๊อดทำได้ยังไงแล้วความสงบสุขนี้จะอยู่ยาวหรือแค่รอพายุลูกใหม่ไปฟังเรื่องราวสุดป่วนนี้กันครับ ณตลาดสดท้ายหมู่บ้านยามเย็นแสงแดดสีส้มสาดส่องกระทบแผงผักและเข่งปลาเสียงแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าแข่งกันโวกเวกแต่ท่ามกลางเสียงจอแจเหล่านั้นไม่มีเสียงไหนดังกึกก้องทะลุโสตประสาทไปกว่าเสียงแผดก้องของป้าแช่มอีกแล้วเสียงของแกลอยข้ามแผงหมูดังสนั่นประหนึ่งฟ้าผ่าลงกลางตลาดไอ้แกฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เอาปลาช่อนแยกกะละมังกับปลาดุกไอ้ผัวไม่ได้เรื่องป้าแช่มยืนเท้าสะเอวหน้าดำหน้าแดงชี้หน้าด่าลุงป๊อดสามีอยู่หน้าร้านขายปลาของตัวเองอย่างเมามันภาพเบื้องหน้าคือลุงป๊อดชายวัยกลางคนผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ณวินาทีนี้สภาพแกไม่ต่างอะไรกับลูกหมาตกน้ำลุงป๊อดยืนห่อไหล่มือไม้สั่นง่วนอยู่กับการแยกปลาปากก็พร่ำบอกจ้าเมียจ๋าพี่ผิดไปแล้วจ้าซ้ำไปซ้ำมาชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างก็พากันชะงักมองแล้วอมยิ้มเพราะภาพการเทศนาธรรมกลางตลาดแบบนี้ถือเป็นภาพตลกขบขันที่คู่ผัวเมียคู่นี้จัดแสดงให้ดูจนชาวบ้านแถวนั้นคุ้นตาแม้ภายนอกลุงป๊อดจะฉีกยิ้มแห้งๆรับสภาพเป็นกระสอบทรายอารมณ์อย่างยอมจำนนแกตัดพ้อในใจเสมอว่าทำไมต้องมาด่ากันต่อหน้าชาวบ้านชาวช่องให้เสียหน้าด้วยแกโหยหาความรู้สึกของการได้เป็นผู้นำหรืออย่างน้อยๆก็อยากให้เมียอย่างป้าแช่มรู้จักเกรงอกเกรงใจยกย่องแกให้สมกับที่เหนื่อยยากออกไปหาปลามาเลี้ยงครอบครัวบ้างแค่สักครั้งก็ยังดีแต่ฝันนั้นช่างห่างไกลเพราะความจริงคือแกกลัวเมียจนขึ้นสมองตกดึกคืนนั้นลุงป๊อดแอบย่องเบาออกจากเรือนมุ่งหน้าไปยังแคร่ไม้ไผ่ต้นมะขามท้ายหมู่บ้านที่นั่นมีลุงแดงเพื่อนสีร่วมอุดมการณ์นั่งกอดขวดเหล้าขาวรออยู่บรรยากาศยามดึกเงียบสงัดทั้งสองจิบเหล้าขาวรสบาดคอพร้อมกับเปิดฉากระบายความในใจพร่ำบ่นเรื่องราวความโหดร้ายของชีวิตพ่อบ้านลุงป๊อดเล่าไปน้ำตาคลอเบ้าลุงแดงก็พยักหน้าอย่างเข้าใจทั้งสองผลัดกันโม้ผลัดกันปลอบใจเสมือนว่าแคร่นี้คือพื้นที่ปลอดภัยแห่งเดียวในชีวิตที่แกสามารถระบายความอัดอั้นได้อย่างอิสระสักวันหนึ่งนะเว้ยไอ้แดงข้าจะทำให้นางแช่มมันหงอยอมสยบแทบเท้าให้ได้เลยคอยดูลุงป๊อดประกาศด้วยฤทธิ์สุราลุงแดงหัวเราะชอบใจเตรียมจะยกแก้วขึ้นชนแต่ทว่าวงเหล้านี้กำลังจะพังทลายลงในไม่ช้าเมื่อจู่ๆเสียงรอบข้างก็เงียบกริบลงบรรยากาศเย็นเยือกตามมาด้วยเสียงตึงตึงตึงเสียงฝีเท้าหนักๆของใครบางคนกำลังเดินลงส้นกระทืบเท้าตรงดิ่งมาทางนี้เสียงฝีเท้าที่บ่งบอกชัดเจนว่าใครคนนั้นกำลังโมโหสุดขีดเดือดดาลจนแทบจะกินเลือดกินเนื้อเสียงตึงตังใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาเสียงฝีเท้าหยุดลงพร้อมเงาทะมึนที่ทาบทับลงมาลุงป๊อดกับลุงแดงเงยหน้ามองด้วยความหวาดหวั่นภาพเบื้องหน้าทำเอาวิญญาณแทบหลุดป้าแช่มยืนจังก้ามือหนึ่งเท้าสะเอวชี้หน้าด่ากราดเสียงดังทะลุความมืดไอ้แกป๊อดเองจะนั่งไปถึงไหนฮะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามืดไปตากแดดหาปลามัวแต่นั่งหัวราน้ำพรุ่งนี้จะเอาแรงที่ไหนไปเหวี่ยงแหลุกเดี๋ยวนี้เลยนะกลับบ้านเสียงตวาดทำเอาลุงป๊อดสะดุ้งสุดตัวรีบกุลีกุจอเก็บแก้วเหล้าขาวด้วยมือไม้ที่สั่นเทาส่วนลุงแดงเพื่อนสีจอมห้าวเมื่อครู่ถึงกับหน้าถอดสีตกใจจนแทบจะสร่างเมาเป็นปลิดทิ้งนั่งตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวพอเห็นท่าไม่ดีลุงแดงก็เตรียมเพ่นหนีกลับเรือนตัวเองแต่ก่อนที่จะวิ่งฝ่าความมืดออกไปลุงแดงดันนึกอะไรขึ้นมาได้แกหันขวับกลับมาเอื้อมมือไปคว้าคอเสื้อของลุงป๊อด
ดึงเข้ามากระซิบข้างหูด้วยน้ำเสียงจริงจังเอ็งดูข้าสิไอ้ป๊อดชีวิตกู้ของข้าเนี่ยช่างสุขสบายราวกับอยู่บนสวรรค์นางเมียข้าไม่เคยปริปากบ่นข้าเลยสักคำเดียวเอ็งอยากรู้ไหมล่ะว่าทำไมข้าถึงปราบเมียได้อยู่หมัดขนาดนี้ลุงแดงยักคิ้วหลิ่วตาทิ้งทวนคำพูดที่ทำเอาลุงป๊อดชะงักงันลุงแดงไม่รอช้ารีบเฉลยความลับสวรรค์ให้ฟังทันทีข้าจะบอกให้เอาบุญนะเว้ยกลางตลาดสดที่เราไปขายปลาทุกเย็นน่ะมันมีต้นกล้วยเตี้ยต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ซ่อนตัวอยู่เขาเล่าลือกันให้แซดว่าหากชายใดหัวใจว้าวุ่นไปยืนพนมมือขอพรกับต้นกล้วยเตี้ยต้นนี้ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสวเต็มท้องฟ้าแล้วก็พรนั้นจะสำฤทธิ์ผลดั่งใจนึกนารีข้างกายที่เคยดุร้ายราวกับแม่เสือจะยอมสยบราบคาบกลายเป็นลูกแมวน้อยแสนเชื่องว่านอนสอนง่ายไปเลยละเว้ยพูดจบลุงแดงก็ตบไหล่ลุงป๊อดดังป้าบป้าบแล้ววิ่งหายลับไปในความมืดปล่อยให้เพื่อนยืนอึ้งอยู่กับเรื่องสุดพิสดารลุงป๊อดฟังแล้วก็นิ่งเงียบไปพักใหญ่สมองประมวลผลคำพูดเพื่อนอย่างรวดเร็วใจหนึ่งก็คิดค้านว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงต้นกล้วยบ้าบออะไรจะศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คนเลิกด่ากันได้คงเป็นแค่เรื่องของคนเมาที่แต่งขึ้นมาอวดอ้างสรรพคุณตัวเองแต่อีกใจหนึ่งดวงตากลับแอบตาลุกวาวประกายแห่งความหวังถูกจุดขึ้นอย่างเงียบๆถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันจริงขึ้นมาล่ะนี่อาจเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของแกกลับคืนมาช่วยลบคำสบประมาทของชาวบ้านที่มองแกเป็นตัวตลกได้คืนนั้นหลังจากกลับถึงบ้านลุงป๊อดล้มตัวลงนอนบนฟูกเก่าๆแต่กลับข่มตาไม่ลงแกพลิกตัวไปมาบนเตียงไม้ไผ่เสียงของป้าแช่มดังครอกฟี่ๆอยู่ข้างๆยิ่งตอกย้ำที่แกยังเป็นผัวขี้กลัวอยู่เหมือนเดิมลุงป๊อดถอนหายใจยาวในหัวมีแต่คำพูดของลุงแดงวนเวียนไปมาไม่หยุดแกตั้งคำถามกับตัวเองในความมืดว่าชีวิตนี้แกจะยอมเป็นไอ้ป๊อดผัวขี้กลัวเมียยอมหัวหดให้ป้าแช่มด่าเช็ดไปจนวันตายอย่างนั้นหรือว่าแกควรจะลองทำตามที่ไอ้แดงมันบอกดูสักตั้งแค่เดินไปขอพรกับต้นกล้วยเตี้ยกลางตลาดมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่หว่าเผื่อฟลุกขึ้นมานารียอมสยบให้จริงแกจะได้กลับมาผงาดเป็นช้างเท้าหน้ากับเขาสักทีความคิดในหัวตีกันวุ่นวายแต่ปัญหาคือแกจะรวบรวมความกล้าแล้วหาโอกาสไหนเพื่อแอบไปทำพิธีลับๆนั้นได้ล่ะเนี่ยรุ่งเย็นวันต่อมาโชคชะตาดูเหมือนจะเข้าข้างลุงป๊อดและป้าแช่มเพราะวันนี้ปลาที่หามาได้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่ความขายดีนี้ก็แลกมาด้วยความเหนื่อยล้าทั้งคู่ต้องอยู่จัดการเก็บกวาดแผงปลากันจนค่ำมืดดึกดื่นแสงไฟในตลาดทยอยดับลงจนเงียบสงัดไร้ผู้คนในขณะเดียวกันดวงจันทร์กลมโตสุกสว่างก็ค่อยๆลอยเด่นขึ้นมากลางท้องฟ้าสาดแสงสีนวลตาอาบไล้ไปทั่วบริเวณตลาดสดที่บัดนี้เหลือเพียงความเงียบงันแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมานั้นราวกับเป็นการปลุกความทรงจำเรื่องเล่าของลุงแดงให้ผุดขึ้นมาในหัวของลุงป๊อดอีกครั้งภาพคำบอกเล่าเรื่องต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ดังก้องอยู่ในโสตประสาทลุงป๊อดหันซ้ายหันขวาสายตาเหลือบไปเห็นจังหวะทองเมื่อป้าแช่มกำลังหันหลังก้มหน้าก้มตาง่วนอยู่กับการล้างขัดกะละมังคาวปลาไม่รอช้าลุงป๊อดใช้ความไวระดับยอดฝีมือค่อยๆย่องฝีเท้าให้เงียบเชียบที่สุดแล้วกลืนร่างหายเข้าไปในเงามืดมุมตลาดอย่างรวดเร็วแกเดินคลำทางสเปะสปะไปตามซอกซอยหลังตลาดในที่สุดสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับพุ่มไม้รกทึบมุมหนึ่งและที่ตรงนั้นเองมีต้นกล้วยเตี้ยๆสภาพหงิกงอใบแหว่งหวิ่นยืนต้นอยู่อย่างโดดเดี่ยวลุงป๊อดไม่รอช้ารีบทิ้งตัวลงคุกเข่าพนมมือขึ้นปลกๆหลับตาปีแล้วเริ่มสวดมนต์ขอพรปนกับการระบายความอัดอั้นตันใจที่สะสมมานาน
แกบ่นถึงความปากร้ายของเมียโอมเจ้าแม่ต้นกล้วยเตี้ยที่เคารพนางแช่มเมียลูกมันเก่งเหลือเกินขอให้มันเลิกขี้บ่นขอให้มันกลายเป็นนารีที่ยอมสยบให้ลูกสักทีเถิดลูกอายชาวบ้านเขาจะแย่แล้วสาธุเมื่อได้ระบายความในใจจนหนำใจลุงป๊อดก็รีบพยุงร่างตัวเองลุกขึ้นเพื่อเดินกลับมาที่แผงปลาแต่ทว่าอาการขี้ลืมกำเริบขึ้นมาเสียดื้อแกยืนหมุนซ้ายหมุนขวาเกาหัวแกรกเพราะดันจำทางที่เพิ่งเดินลัดเลาะมาเมื่อกี้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวตลาดสดที่คุ้นเคยพอปิดไฟมืดสนิทก็กลายเป็นเขาวงกฏลุงป๊อดเดินวนเวียนหลงทางสเปะสปะไปตามซอกซอยต่างๆใช้เวลาเดินคลำทางวนหาอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะโผล่หัวกลับมาถึงแผงปลาของตัวเองได้แต่ทันทีที่โผล่หน้ามาให้เห็นแกก็ต้องผงะเพราะป้าแช่มยืนกอดอกรออยู่แล้วก่อนจะเปิดฉากไปอีกหนึ่งยกโทษฐานที่อู้งานทิ้งให้เธอต้องเก็บของล้างกะละมังอยู่เพียงคนเดียวลุงป๊อดได้แต่ก้มหน้ารับฟังแต่ในใจกลับหัวเราะแห้งๆเยาะเย้ยตัวเองว่าไอ้ป๊อดเอ้ยเองนี่มันบ้าจี้ไปเชื่อไอ้แดงได้ยังไงต้นกล้วยวิเศษสยบเมียอะไรมันก็แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กชัดๆโดนด่าเหมือนเดิมเลยเราเขาก้มหน้าก้มตาช่วยเมียเก็บข้าวของขึ้นซ้อนท้ายรถเข็นเตรียมตัวกลับบ้านอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวโดยที่แกหารู้ไม่และไม่ทันได้สังเกตเห็นเลยว่ารอยยิ้มของป้าแช่มที่จ้องมองเขาด้วยความรำคาญใจเมื่อครู่นี้มันได้แปรเปลี่ยนไปแล้วบัดนี้บนใบหน้าของเมียรักกลับมีแววตาประหลาดซ่อนอยู่เป็นรอยยิ้มมุมปากที่อ่านไม่ออกว่ากำลังคิดอะไรกันแน่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาความเงียบงันระหว่างทางกลับบ้านในคืนนี้ช่างน่าสงสัยยิ่งนักพรุ่งนี้เช้าจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมนะแสงตะวันเบิกฟ้าในยามเช้าตรู่ลุงป๊อดงัวเงียตื่นขึ้นมาล้างหน้าล้างตาจัดเตรียมอุปกรณ์หาปลาตามกิจวัตรประจำวันเขาสะพายเบ็ดคันเก่งและข้องใส่ปลาขึ้นบ่าอย่างทะมัดทะแมงแล้วก้าวเท้าเดินออกจากประตูบ้านด้วยความเคยชินพลางสูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับเตรียมหูซ้ายหูขวาไว้คอยรับฟังเสียงบ่นด่าตอนรับอรุณสวัสดิ์จากเมียรักเหมือนเช่นทุกวันเพราะป้าแช่มมักจะบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ตั้งแต่ไก่โห่เป็นประจำแต่ทว่าบรรยากาศรอบตัวในเช้าวันนี้กลับเงียบสงัดผิดปกติจนน่าหายใจไม่มีเสียงแวดแวดลอยมากระทบแก้วหูแม้แต่แอะเดียวป้าแช่มเดินตามหลังมาเงียบๆก้มหน้าก้มตาจัดแจงข้าวของโดยไม่ยอมปริปากพูดจาใดๆลุงป๊อดแอบชำเลืองมองด้วยหางตาแล้วก็ยิ่งรู้สึกใจคอไม่สู้ดีเหงื่อเม็ดโป้งเริ่มซึมตามไรผมทั้งที่อากาศยังเย็นสบายแกคิดเตลิดเปิดเปิงไปไกลว่าเมียคงจะโกรธจัดเรื่องที่แอบหนีไปอู้เมื่อคืนนี้แน่ๆอาการเงียบแบบนี้แหละคือสัญญาณอันตรายมันคือพายุที่กำลังก่อตัวรอเวลาปะทุเมื่อทั้งสองเดินลัดเลาะมาจนถึงริมลำธารใสสะอาดลุงป๊อดที่มัวแต่พะวักพะวนระแวงหลังก็ดันก้าวพลาดสะดุดรากไม้เผลอทำกระป๋องใส่เหยื่อตกหล่นจมหายลงไปในก้นลำธารดังจ่อมวินาทีนั้นลุงป๊อดหลับตาปีหดคอเกรงไหล่ยกมือขึ้นมาบังหัวเตรียมใจรับหาฝนแห่งคำด่าทอที่ต้องสาดซัดลงมาอย่างแน่นอนแต่เวลาผ่านไปหลายอึดใจก็ยังไม่มีเสียงด่าทอลอดออกมาลุงป๊อดค่อยๆหรี่ตาขึ้นมองด้วยความประหลาดใจภาพที่เห็นคือป้าแช่มไม่ได้ยืนหน้าดำหน้าแดงเตรียมด่าแต่นางกลับส่งยิ้มบางๆไม่เป็นไรหรอกจ่าพี่ป๊อดของแค่นี้ตกน้ำไปก็ช่างมันเถอะจ้ะสิ้นประโยคนั้นลุงป๊อดถึงกับเบิกตากว้างเท่าไข่ห่านอ้าปากค้างอาการขนลุกสู้แผ่ซ่านไปทั่วสรรพกายตั้งแต่หัวจนปลายเท้าภาพของต้นกล้วยเตี้ยๆกลางตลาดเมื่อคืนนี้ลอยเด่นกระแทกเข้ามาในมโนสำนึกของแกทันทีหรือว่าเวทมนต์จากต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ที่ลุงแดงบอก
มันจะมีจริงวะเนี่ยพรที่แอบไปขอเอาไว้มันสำฤทธิ์ผลแล้วอย่างนั้นหรือในที่สุดนารีข้างกายที่เคยดุร้ายดั่งเสือก็ยอมสยบราบคาบกลายเป็นลูกแมวเชื่องให้กับเขาแล้วจริงๆสิเนี่ยความหงอความขี้ขลาดและท่าทีที่เคยเดินของลุงป๊อดมาลายหายวับไปกับตาในชั่วพริบตาเดียวเขารีบยืดอกขึ้นตั้งตรงอย่างสง่าผ่าเผยสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าเข้าปอดจนเต็มรอยยิ้มแห่งผู้ชนะผุดขึ้นบนใบหน้าวันนี้แหละวันนี้จะเป็นวันที่ตำนานไอ้ป๊อดผัวขี้กลัวเมียจะถูกลบเลือนไปตลอดกาลเขาคือผู้นำครอบครัวตัวจริงเสียงจริงแล้วโว้ยท่าทีที่เปลี่ยนไปราวกับคนละคนของลุงป๊อดเริ่มต้นขึ้นอย่างฮึกเหิมแต่ทว่าการก้าวขึ้นมาเป็นช้างเท้าหน้าของเขามันจะราบรื่นอย่างที่วาดฝันเอาไว้จริงหรือเมื่อกระป๋องใส่เหยื่อจมดิ่งลงสู่ก้นลำธารลุงป๊อดพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนแผนเดินอาจนำหน้าเข้าตลาดสดแทนด้วยท่าทีที่องอาจพาเผยราวกับแม่ทัพใหญ่พึ่งคว้าชัยชนะกลับมาจากสมรภูมิรบอกผายไหล่พึ่งก้าวเดินแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความทรงพลังในขณะที่ป้าแช่มผู้เคยเป็นดั่งพญาเสือร้ายบัดนี้กลับเดินตามหลังต้อยก้มหน้าก้มตาเงียบเชียบไม่ยอมปริปากบ่นหรือต่อว่าแม้แต่เพียงครึ่งคำภาพที่เห็นนี้ช่างขัดหูขัดตาเสียจนทุกคนต้องเหลียวหลังมองระหว่างที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อของกินของใช้อยู่นั่นเองก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อลุงป๊อดหอบข้าวของพรุงพรังไปหน้าแผงร้านขายของชำพอแม่ค้าคิดเงินเสร็จลุงป๊อดก็ล้วงกระเป๋ากางเกงซ้ายขวาสลับไปมาก่อนจะหน้าซีดเผือดเพราะแกดันขี้ลืมไม่ได้พกเงินติดตัวมาเลยสักแดงเดียวปกติแล้วจะต้องโดนพายุของเมียรักสาดซัดด่ากราดกลางตลาดจนหูฉาดทว่าเหตุการณ์กลับตลปัดป้าแช่มก้าวเท้าออกมารับหน้าแทนอย่างนุ่มนวลนางคลี่ยิ้มละมุนละไมเจรจากับแม่ค้าให้อย่างราบรื่นพร้อมกับหันมาเอ่ยคำพูดที่หวานหูจับใจว่าไม่เป็นไรจ้ะพี่ป๊อดลืมเอาเงินมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวฉันค่อยเดินเอาเงินมาจ่ายให้เขาที่หลังก็ได้จ้ะพี่เหนื่อยแล้วไปยืนพักหลบแดดรอฉันตรงร่มไม้เถอะนะจ๊ะสิ้นเสียงหวานเจี๊ยบของป้าแช่มบรรดาชาวบ้านและแม่ค้าในตลาดสดที่กำลังมุงดูเหตุการณ์ต่างพากันอ้าปากค้างบางคนถึงกับยกมือขึ้นมาขยี้ตาตัวเองรัวๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดไปตำนานป้าแช่มจอมด่าผู้เกรี้ยวกราดมันหายสาบสูญไปไหนเสียแล้วทำไมวันนี้ลุงป๊อดผู้ซึ่งเคยเป็นแค่ลูกหมาตกน้ำถึงได้ดูมีอำนาจบารมีล้นฟ้าเป็นพญาช้างศาลแห่งตลาดสดที่ดูยิ่งใหญ่เกินใครจะต้านทานได้ขนาดนี้ต่างซุบซิบนินทากันด้วยความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งตลาดฝ่ายลุงป๊อดเมื่อได้เห็นสายตาทุกคู่ที่มองมาด้วยความทึ่งแกก็ยิ่งหัวเราะร่าออกมาอย่างภาคภูมิใจสุดขีดความรู้สึกมันอิ่มเอมใจราวกับได้เกิดใหม่แกเดินยืดอกโบกไม้โบกมือทักทายชาวบ้านและแม่ค้าราวกับดาราคนดังกำลังเดินพรมแดงมาดหล่อเหลาเอาการฉายชัดไปทั่วทุกอนูขุมขนโดยที่เจ้าตัวไม่เคยรู้ตัวแม้แต่น้อยว่าความพยองในครั้งนี้มันเหมือนกับการที่ตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นได้ที่บางเฉียบและพร้อมจะขาดสะบั้นลงได้ทุกเมื่อด้วยความมั่นใจที่พุ่งทะยานขึ้นไปจนทะลุปรอดลุงป๊อดจึงหันไปตะโกนประกาศกล้าวกลางตลาดสดต่อหน้าพยานนับร้อยชีวิตว่าพรุ่งนี้เช้าตัวแกเองจะขอลงสนามโชว์ฝีมือขั้นเทพในการจับปลาล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาให้ชาวบ้านทุกคนได้ประจักษ์แก่สายตาว่าพญาช้างศาลคนนี้มีฝีมือฉกาจชะกันเพียงใดชาวบ้านต่างปรบมือโห่ร้องชื่นชมในความกล้าหาญแต่หารู้ไม่ว่าคำประกาศอันแสนจะโอหังในครั้งนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่กำลังจะมาเยือนลุงป๊อดในอีกไม่ช้าบรรยากาศหน้าลำธารสายหลักของหมู่บ้านในสายวันถัดมาคึกคักเนืองแน่นไปด้วยบรรดาชาวบ้านที่พากันออกมาหาปลากันตั้งแต่ไก่โฮเสียงพูดคุยหัวเราะดังระงมไปทั่วแต่จุดสนใจของทุกคนในยามนี้กลับไม่ได้อยู่ที่การหาปลาอีกต่อไปสายตาทุกคู่ต่างพุ่งเป้าไปที่เรือพายของครอบครัวลุงป๊อดชายผู้สร้างตำนานพญาช้างศาลแห่งตลาดสด
ลุงป๊อดยืนตระหง่านอยู่บนหัวเรือด้วยท่วงท่าที่สง่างามอกผายไหล่พึงประดุจรูปปั้นวีรบุรุษแกเตรียมพร้อมที่จะโชว์ความเหนือชั้นในการหาปลาให้ทุกคนได้ประจักษ์แกค่อยๆเอื้อมมือไปงัดเอาแหผืนใหญ่คู่ใจขึ้นมาพาดวางไว้บนบ่าอย่างทะมัดทะแมงท่ามกลางสายตานับสิบคู่ของเพื่อนบ้านที่ต่างหยุดมือจากการจับปลาแล้วหันมาจดจ้องรอดูความเก่งกาจของชายผู้สามารถสยบเมียขี้บ่นได้สำเร็จลุงป๊อดรับรู้ได้ถึงสายตาแห่งความชื่นชมแกจึงแสยะยิ้มกริ่มอย่างผู้ชนะก่อนจะหันขวับไปส่งสายตาหวานเชื่อมปนความขี้เก๊กให้กับป้าแช่มที่นั่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยอยู่ตรงท้ายเรือราวกับจะบอกผ่านสายตาว่าดูฝีมือผัวคนนี้ให้ดีๆนะจ๊ะเมียจ๋ารับรองว่าวันนี้มีปลาเต็มลำเรือแน่เมื่อได้จังหวะที่เหมาะสมลุงป๊อดสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดย่อเข่าลงเล็กน้อยแล้ววาดวงแขนสวิงหว่านแหผืนใหญ่ลงสู่ผืนน้ำเบื้องล่างด้วยท่วงท่าที่งดงามที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้แกเคยทำมาแหตะข่ายลอยละลิ้วต้านลมกางแผ่ออกเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบไร้ที่ติก่อนจะตกลงกระทบผิวน้ำดังโครมใหญ่เสียงน้ำแตกกระจายดังสนั่นเรียกเสียงฮือฮาและเสียงปรบมือเกลียวกราวจากชาวบ้านที่ลุ้นระทึกอยู่รอบข้างทุกคนต่างซูฮกและพากันยกนิ้วโป้งให้กับลีลาการหว่านแหที่แสนจะเหนือชั้นของพญาช้างสารแห่งคุ้งน้ำลุงป๊อดไม่รอช้าแกเริ่มออกแรงดึงเชือกแหขึ้นมาจากใต้น้ำอย่างช้าๆเนิบนาบกล้ามเนื้อแขนที่เหี่ยวย่นพยายามเกร็งขึ้นเป็นมัดแกจินตนาการไปไกลถึงฝูงปลาตัวโตที่กำลังดิ้นพล่านอยู่เต็มตะข่ายในหัวก็เร่งประมวลผลเตรียมงัดเอาคำพูดหล่อๆเท่ๆไว้รอข่มเมียและเอาไว้อวดอ้างบารมีกับเพื่อนบ้านตอนที่ปลากองเต็มลำเรือแกมั่นใจเกิน100%ว่าการหว่านแหระดับเทพครั้งนี้จะต้องได้ปลาช่อนตัวเท่าขาขึ้นมาประดับบารมีเป็นแน่แท้แต่ทว่าวินาทีที่ปลายสุดของผืนแหค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาปะทะกับแสงแดดรอยยิ้มกว้างที่เคยประดับอยู่บนใบหน้าของลุงป๊อดก็พลันหุบลงแล้วค้างเติ่งอยู่แค่นั้นเสียงฮือฮาชื่นชมของชาวบ้านที่ดังลั่นเมื่อครู่จู่ๆก็เงียบกริบลงราวกับนัดกันไว้บรรยากาศรอบข้างหยุดชะงักเปลี่ยนเป็นความอึ้งตะลึงงันดวงตาทุกคู่เบิกกว้างจ้องมองไปที่ปลายแหที่โผล่พ้นน้ำเพราะสิ่งที่ติดพ่วงขึ้นมากับตะข่ายผืนนั้นมันกลับไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนคาดคิดกันไว้เลยแม้แต่นิดเดียวภาพที่ปรากฏแก่สายตาทุกคู่เบื้องหน้าคือสภาพของแหผืนใหญ่ที่ลุงป๊อดเพิ่งโชว์ลีลาหว่านลงไปอย่างสวยงามแต่มันกลับกลายเป็นแหที่ขาดวินเนื้อตะข่ายเปื่อยยุ่ยจนทะลุเป็นรูโหว่ขนาดมหึมาตรงกลางผืนอย่าว่าแต่ปลาช่อนตัวเท่าขาเลยแม้แต่ปลาซิวตัวจิ๋วก็ยังมุดลอดหนีออกไปได้หมดไม่มีปลาติดขึ้นมาให้เห็นแม้แต่เกล็ดเดียวใช่แล้วด้วยความประมาทและขี้ลืมของแกเองลุงป๊อดดันหยิบแหผิดอันหยิบเอาแหเก่าที่พังและเลิกใช้งานไปแล้วมาหว่านโชว์ชาวบ้านเสียอย่างนั้นความเงียบสงัดเข้าปกคลุมกุ้งน้ำลุงป๊อดหน้าเจือนสนิทมาดแมนที่สั่งสมมาพังทลายลงในพริบตาแต่ด้วยทิฐิที่ค้ำคอแกยังคงพยายามฝืนฉีกยิ้มส่งเสียงหัวเราะดังกลบเกลื่อนความอับอาย สงสัยปลาแถวนี้มันจะว่ายน้ำไวนะเนี่ยรอดไปได้หมดเลย แกหันหน้าไปมองป้าแช่มที่ท้ายเรือด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าถึงจะทำพลาดหน้าแตกต่อหน้าชาวบ้านขนาดนี้แต่นารีที่โดนมนต์วิเศษสยบไปแล้วก็คงไม่มีทางกล้าอ้าปากด่าแกอย่างแน่นอนแกเตรียมจะส่งยิ้มหวานไปง้อเมียแต่ทว่าภาพที่แกเห็นกลับทำเอาวิญญาณแทบหลุดออกจากร่างป้าแช่มที่เคยก้มหน้าก้มตาเงียบสงบมาตลอด2 วันบัดนี้กำลังค่อยๆยันตัวลุกขึ้นยืนตระหง่านอยู่บนท้ายเรือจนเรือไม้สั่นโคลงเพลงไปมาตามแรงอารมณ์ใบหน้าของนางแดงก่ำจัดจนแทบจะระเบิดเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆรังสีอำมหิตแผ่ซ่านกระจายไปทั่วคุ้งน้ำจนคนรอบข้างสัมผัสได้ป้าแช่มใช้2 มือกำด้ามไม้พายเอาไว้แน่นจนเส้นเลือดปูดนางยกไม้พายขึ้นชี้หน้าลุงป๊อดประดุจเพชฌฆาตเตรียมลงดาบและแล้วเสียงด่าทอระดับฟ้าแลบฟ้าผ่าก็ระเบิดดังสนั่นลั่นคุ้งน้ำไอ้แกป๊อดไอ้ผัวไม่ได้เรื่อง
อุตสาห์เก๊กหล่อวานแหสดิบดีที่ไหนได้หยิบแหขาดมาโชว์โง่แกทำฉันอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วไอ้คนไม่ได้เรื่องเอ้ยป้าแช่มแผดเสียงด่ากราดพ่นไฟใส่สาดซัดจนลุงป๊อดเข่าอ่อนสุดหวบลงไปนั่งคุกเข่าตัวสั่นงันงกเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาปิดหูแน่นตำนานพญาช้างสารล่มสลายลงทันทีแกกลับกลายเป็นไอ้ป๊อดหัวขี้กลัวเมียคนเดิมแบบ100%ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างตะลึงทำอะไรไม่ถูกลุงแดงเพื่อนรักที่กำลังพายเรือหาปลาอยู่ใกล้ๆเห็นท่าไม่ดีจึงรีบจ้ำไม้พายแหวกกระแสน้ำเข้ามายังจุดเกิดเหตุเพื่อห้ามทับทันทีที่ลุงป๊อดเหลือไปเห็นหน้าเพื่อนสีแกก็รีบตะโกนสวนเสียงด่าของเมียขึ้นมาด้วยความสับสนและคับแค้นใจสุดขีดไอ้แดงไหนเอ็งบอกว่าต้นกล้วยนั่นศักดิ์สิทธิ์นักหนาวะทำไมมนต์วิเศษมันเสื่อมไวนักวะฮะแค่2 วันนางแช่มมันก็กลับมาด่าข้าเหมือนเดิมแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่เอ็งบอกข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยลุงแดงที่พายเรือเข้ามาใกล้พอได้ยินคำถามของเพื่อนรักก็ระเบิดเสียงหัวเราะลั่นคุ้งน้ำท่ามกลางแดดเปรี้ยงแกเอามือตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่ก่อนสารภาพความจริงออกมาจนหมดเปลือกโอ้ยไอ้ป๊อดเอ้ยต้นกล้วยวิเศษสยบเมียอะไรนั่นหนักมันไม่มีอยู่จริงหรอกโว้ยวันนั้นข้าเมาหนักพอโดนนางแช่มด่าไล่ตระเพิดกลางวงเล่าข้าก็อายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีข้าเลยโม้แต่งเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเพื่อรักษาหน้าตัวเองก็เท่านั้นแหละวะใครจะไปคิดว่าเองจะบ้าจี้แอบไปไหว้ต้นกล้วยจริงๆวะ ลุงป๊อดได้ฟังความจริงจากปากเพื่อนก็ยิ่งงงเป็นไก่ตาแตกคิ้วขมวดเข้าหากันแกหันขวับกลับไปมองหน้าเมียรักที่ยืนอยู่ท้ายเรือแล้วตะโกนถามด้วยความสงสัยขั้นสุดเฮ้ยถ้าต้นกล้วยมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว2 วันที่ผ่านมานี้เอ็งเงียบทำไมวะนางแช่มเอ็งไม่ด่าข้าสักคำแถมยังทำตัวเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้อีกต่างหากนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยป้าแช่มถอนหายใจยาวเหยียดก่อนจะตัดสินใจเฉลยปมความลับทั้งหมดให้ผัวตาสว่างก็คืนวันนั้นน่ะสิฉันแอบเห็นพี่ไปไหว้ต้นกล้วยแถมได้ยินเต็ม2 หูว่าพี่บ่นเรื่องที่ฉันด่าเก่งฉันเลยอยากจะดัดนิสัยตัวเองลองเงียบๆไม่บ่นดูบ้างไงล่ะแต่พอฉันไม่บ่นพี่ก็ทำชีวิตเละเทะไปหมดพี่ลืมไปแล้วเหรอว่าตัวเองน่ะเป็นคนขี้ลืมสุดๆวันไปตลาดก็ลืมหยิบเงินจนฉันต้องกลับมาจ่ายวันนี้มาหาปลาก็ดันหยิบแหขาดมาโชว์โง่อีกตั้งหากถ้าฉันไม่คอยบ่นคอยเตือนสติชีวิตเราก็มีแต่พังกับพังนะพี่ป๊อดคำสารภาพของป้าแช่มทำเอาลุงป๊อดเบิกตากว้างสมองพลันสว่างวาบขึ้นมาทันทีแกเพิ่งตระหนักรู้ได้ว่าความเปิ่นและความขี้ลืมของตัวเองนั่นแหละคือต้นเหตุของปัญหาแกเข้าใจอย่างท่องแท้แล้วว่าเสียงบ่นของป้าแช่มแท้จริงแล้วไม่ใช่ความเกลียดชังแต่มันคือความใส่ใจที่คอยอุดรอยรั่วและป้องกันความผิดพลาดในชีวิตแกมาตลอดลุงป๊อดยิ้มละมุนทั้ง2สบตากันและปรับความเข้าใจกันกลางลำธารลุงป๊อดขอร้องให้ป้าแช่มกลับมาบ่นแกเหมือนเดิมเถอะเพราะชีวิตขาดเสียงด่าไม่ได้จริงๆแต่ขอแค่ลดโวลุ่มเสียงลงนิดหนึ่งเมื่อบรรยากาศคลี่คลายลุงป๊อดก็เตรียมพายเรือกลับบ้านแต่ด้วยความซุ่มซ่ามแกดันเผลอทำแหขาดวิ่นร่วงตกน้ำดังจ๋อมไปอีกรอบป้าแช่มเห็นเข้าก็ตะบะแตกแหวกใส่ทันที1 ยกไอ้แกป๊อดเพิ่งพูดจบไปแมบความซื่อบื้อกำเริบอีกแล้วนะแต่คราวนี้ลุงป๊อดไม่ได้หวาดกลัวอีกต่อไปแกกลับหัวเราะร่าออกมาอย่างชอบใจมองว่ามันคือความสุขเล็กๆที่คุ้นเคยลุงป๊อดโผเข้ากอดเมียรักเป็นภาพที่ตลกแต่ประทับใจไปทั่วคุ้งน้ำและนิทานเรื่องนี้จึงปิดฉากจบลงด้วยเสียงหัวเราะลั่นของชาวบ้านและคู่ผัวเมียที่เข้าใจความหมายของชีวิตคู่อย่างแท้จริงชีวิตคู่ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนอีกฝ่ายให้เป็นดั่งใจเราทั้งหมดแต่คือการเข้าใจยอมรับและคอยเติมเต็มในจุดที่อีกคนขาดหายไปบางครั้งเสียงบ่นที่น่ารำคาญก็คือเสียงของความห่วงใยที่คอยประคับประคองชีวิตคู่ให้เดินต่อไปได้อย่างมั่นคง
ขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ